เอาเบงออกมาแล้วเบอร์ 2ออกมาแล้วอุ้ยทำไมมันไปอยู่ข้างจังมาเอาเดี๋ยวขยับเข้าไปครับเอาเบอร์ 1ออกมาครับเบอร์ 1ออกมาครับเบอร์ 1ออกมาก่อนเดี๋ยวครับลูกเก่งตาออกมาแล้วจะถึงค่ำแล้วจัดการสายสะดือ3ครับเบอร์ 3หายไม่ทันออกมาเบอร์ 2ออกมาเหยียบลูกออกมาก่อนเบอร์ 3ออกมาแล้วไหนเบอร์ 2ผู้หญิงผู้ชายครับผู้ชายผู้หญิงผู้ชายเบอร์ 3เหมือนเบอร์ 3เหมือนผู้หญิงเลยไหนโอ้ยไม่ให้เห็นเลย4ครับเบอร์ 4มาแล้วเบอร์ 4นัมเบอร์ 1ผู้ชายมีมาร์กเหมือนปิตินัมเบอร์ 2ผู้ชายมีมาร์กที่หางเหมือนชูใจนัมเบอร์ที่ 3ผู้หญิงปกติลูกเด้อมาแล้วครับเบอร์ 4นัมเบอร์ 4นัมเบอร์ 5กำลังจะออกมานิดหน่อยนิดเดียวค่ะนิดเดียวยืดนะเบงเบงน้ำคำแตกแล้วเบงออกมาเบงออกมานัมเบอร์ 5ครับนัมเบอร์ 5มาแล้วเก่งมากเลยเนี่ยตาเสียยืมนิดนึงครับนิดเดียวอันนี้คือให้ดูนะครับธรรมชาติของมันเวลาออกลูกคลอดลูกคือเราไม่ต้องเข้าไปยุ่งอะไรเยอะให้เขาทำไปตามสัญชาตญาณของเขาเองกัดสายลกกัดขาลูกเด้อ number 5ครับ number 5